รื่องมานะครับเมื่อกี้คือเราอยู่ภายนอกแต่ว่าพี่ก็ย้อนกลับมานิดนึงนะเพื่อให้คนที่ดูอยู่เข้าใจว่าจริงๆถ้าเกิดเราเดินจากส่วนของ pantry เนี่ยมันจะมีประตูบานหนึ่งที่ปิดกั้นแล้วก็อันเนี้ยสัมผัสได้แล้วว่ามันเริ่มเป็นพื้นที่ที่มันแบบ private มากขึ้นแล้วนะhallway อะค่ะที่มีตัว circle 2 วงอาจจะเป็นของ her circle กับ he circle ก็จะบอกในเรื่องของเรื่องราวความชื่นชอบและความถนัดของทางเจ้าของบ้านและแฟนของเจ้าของบ้านนะคะสังเกตผนังบริเวณด้านหลังนะคะอันนี้ก็จะเป็นไม้เผาไฟนะคะเป็นไม้สนญี่ปุ่นแล้วก็มันมีเสน่ห์ในตัวของงานสีไม้ที่เป็นสีดำครับแล้วก็มีลายแคทที่เป็นเสน่ห์เฉพาะตัวแล้วก็เอามาใช้ในจังหวะนี้มันก็ดูมีจังหวะที่ดูมีความเซนรีเลทกับงานสวนแล้วทางพี่ป๋อเองเขาก็selectในเรื่องของงานอาร์ตพีซที่เป็นจานอินาเมลนะคะเป็นทรงกลมมารีเลทกับงานตัวสเกลเจอร์ฟอร์มที่เป็นงานอาร์ตเวิร์กของเรานะคะครับแล้วก็โถงมันเป็นโถงยาวๆตรงนี้ก็พรมก็เลือกเป็นแบบพอร์ชั่นยาวๆอย่างนี้มาใช่นี่ก็เป็นของสะสมของทางเจ้าของค่ะก็จะเป็นตัวคอริดอร์ที่นำสายตาไปสู่ตัวเซอร์ไพรส์ช็อตจุดถัดไปโอ้โหอันนี้เริ่มเห็นแล้วตรงนี้เป็นบันไดขนาดใหญ่เลยนะครับตรงนี้มันมีลิฟต์ด้วยใช่ไหมครับโบใช่ค่ะกรณีใช้สอยปกติก็เดินบันไดนะคะแต่ในกรณีออกแบบเพื่ออนาคตเราก็มีลิฟต์ไว้ด้วยก็จะได้สะดวกต่อการขึ้นลงบ้านมากยิ่งขึ้นค่ะโอ้โหแต่ว่าจุดนี้นี่ถือว่าเป็นจุดไฮไลท์จริงๆนะแล้วก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่โอ้โหว้าวหรือโอ้ my god อันนี้แล้วแต่ทุกคนดูแล้วตัดสินใจกันได้เองเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นเหมือนสครับเจอร์ขนาดใหญ่เลยนะแล้วก็บันไดที่แบบเป็นเนี่ยสีดำพุ่งขึ้นไปนะอันนี้ก็ถือว่าตอนออกแบบอะค่ะเดิมทีตัวบันไดชุดนี้จะอยู่ชิดกับงานผนังแต่ด้วยความที่ทางอินเทอร์เนียเข้ามาแล้วก็เล็งเห็นว่าในแกนของบ้านตั้งแต่ห้องตัวสตั๊กบาร์ด้านล่างและตัวเบดรูมที่ชั้น2นะคะเราก็ต้องพยายามสร้างแกนที่ได้เซ็นเตอร์ไลน์ก็เลยเกิดการมูฟบันไดชิ้นนี้มาบริเวณนี้ค่ะให้อยู่ตรงกลางไปเลยนะครับค่ะทั้งนี้เรื่องการใช้วัสดุค่ะแล้วก็ใช้วัสดุที่เรียบง่ายกึ่งเป็นสัจจะวัสดุด้วยซ้ำเป็นงานเหล็กงานไม้งานผนังกระจกซึ่งด้านหนึ่งอะค่ะเราก็จะเป็นงานเหล็กที่เป็น security เดินจากด้านในแต่ด้านนอกเราต้องการให้ดูโปร่งและมี relate กับทางบริเวณชั้นล่างอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ไปใช้เป็นตัวกระจกแล้วเราก็จะได้ชมในส่วนของงานผนังไม้ที่เป็นงานผนังไม้แดงตาแห้งสีโทนเทาของเราซึ่งเส้นลายของไม้เขาก็กึ่งเป็นงานอาร์ตพีซอย่างหนึ่งค่ะจังหวะจากคนที่เราใช้ค่ะนอกจากการใช้ผนังไม้แดงเราก็พยายามสร้างลีลาบางอย่างด้วยพื้นที่ฮอลล์นี้ค่ะเป็นฮอลล์ที่อยู่ทางด้านทิศตะวันตกตามสภาพความเป็นจริงก็คือจะมีอากาศร้อนแล้วก็ทัศนียภาพทางด้านหลังบ้านถ้าเราพี่แก๊ปจำได้นะจากทางเข้าหน้าบ้านมันก็จะเป็นบ้านเพื่อนบ้านเราก็พยายามครีเอทในเรื่องของสเปซในการนำแสงเข้าสู่ภายในอาคารนะคะก็มีตัวรายละเอียดของงานกระจกสแตทการ์ดนะคะมาใช้กับงานขอบเหล็กก็วางจังหวะจากโคนเป็นริทึมเหมือนเสียงของดนตรีที่ไล่ตัวโน้ตขึ้นไปอะค่ะก็คือตัวสแตทการ์ดตัวนี้คือมันเป็นเหมือนเอาแผ่นกระจกเนี่ยมาวางซ้อนทับกันเลยนะใช่ค่ะแล้วก็เวลาแสงมันผ่านเข้ามามันก็จะมีเอฟเฟกต์บางอย่างสว่างบ้างทึบบ้างอะไรแบบนี้นะแล้วก็ตัวช่องเนี่ยคือมันก็ช่วยให้พื้นที่โถงตรงนี้มันมีแสงธรรมชาติเข้ามาหน่อยค่ะซึ่งถ้าสังเกตเห็นนะคะมันจะมีแค่จุดในบางส่วนที่เราต้องการให้แสงเข้ามามากเป็นพิเศษก็จะมีส่วนชั้นล่างค่ะบริเวณช่องด้านนั้นนะคะก็จะเป็นงานกระจกสติ๊ปตลอดแนวแต่เราเปิดในระดับที่ค่อนข้างต่ำเพื่อไม่ให้เห็นทัศนียภาพที่ไม่สวยงามและให้เห็นในส่วนของใบไม้ที่เป็นสีเขียวรวมถึงด้านบนชั้น3นะคะที่เราจะเดี๋ยวขึ้นไปดูค่ะแล้วก็จะเปิดช่องสติ๊ปแสงที่เป็นช่องยาวแนวนอนเพื่อเราต้องการที่จะได้เห็นทัศนียภาพที่เป็นวิวของต้นไม้และเห็นของท้องฟ้าแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่อยากจะให้พูดถึงก็คือตรงนี้เป็นงานเป็นสครับเจอร์ชิ้นใหญ่เลยครับน่าจะต้องมีความหมายกับเจ้าของบ้านมากๆเลยนะครับใช่สครับเจอร์ชิ้นนี้ค่ะก็คือพี่ป๋อเขาได้บีฟทางศิลปินว่าเป็น listen to your heart จริงๆ heart นี้ก็คือเป็นของพี่ป๋อเป็นหัวใจของพี่ป๋อ เป็นความชื่นชอบมันมีเรื่องราวในทั้งเรื่องของดนตรีการดำน้ำทะเลการตีกอล์ฟหรือมีเรื่องราวของการชื่นชอบในการอาหารการชิมอาหารต่างๆนะคะมันก็จะมีแบบความชื่นชอบของตัวเจ้าของบ้านเองเขาก็ให้ทางประติมากรทำสครับเจอร์ชิ้นนี้ขึ้นมาค่ะครับ
อันนี้มีชื่อด้วยคุณประกิตใช่ไหมครับใช่ค่ะคือก็จะเอาเศษวัสดุเหลือใช้เนี่ยมาตกแต่งประกอบเป็น จริงๆก็บางชิ้นก็เป็นสิ่งที่พี่ป๋อใช้จริงแล้วก็เอามาตกแต่งในสเกลเจอร์ชิ้นนี้เดิมทีเราก็แค่เตรียมตำแหน่งพื้นที่ว่างๆไว้ว่าอยากได้สเกลเจอร์ที่เป็นมาสเตอร์พีซนะพี่ป๋อช่วยหน่อย ช่วยครีเอทให้หน่อยว่าเราจะทำยังไงดีอะไรเงี้ยพี่ป๋อเขาก็จัดมาให้เรียบร้อยเลยค่ะครับก็ถือว่าเป็นบ้านที่มันมีผสมความเป็นแบบอาร์ตแกลเลอรี่ไปด้วยเนาะมีงานศิลปะให้ดูเป็นระยะด้วยนะครับค่ะโอเคครับเดี๋ยวจากตรงนี้เราขึ้นไปดูชั้น2กันครับยินดีเลยค่ะขึ้นมาต่อที่ชั้น2นะครับโอ้ชั้น2นี่มีแค่ห้องนอน2ห้องเลยป่ะฮะใช่ค่ะพื้นที่บริเวณโถงลิฟต์ชั้น2อะค่ะก็เป็นบรรยากาศที่ดูโคซี่มันเป็นแบบบรรยากาศที่เราอยากให้ดูอบอุ่นหน่อยแล้วก็ใช้โทนสีที่เป็นสีกลางที่เป็นสีเทาแล้วก็ตัดด้วยสีดำเพื่อเป็นการแบบบีบสเปซให้รู้สึกรีแลกซ์ผ่อนคลายแล้วก็มีเซนต์บางอย่างที่เราใช้อะค่ะให้นึกถึงในเรื่องของสไตล์ลีลาการเข้าห้องแบบรีสอร์ทนิดนึงก็จะมีแอปโพสที่เป็นแบบกึ่งเป็นสะพานเข้าไปในห้องแล้วก็มีวอยที่เป็นดับเบิลสเปซทางด้านล่างนะคะซึ่งเราก็จะรีเลทเห็นกับฟังก์ชันคนเดินไปเดินมาในห้องสตักบาร์ด้านล่างอย่างห้องนอนถัดไปนี่ก็จะมีตัวสเกลเจอร์ที่พี่ป๋อเขาก็ selected มาเป็นแบบว่าอาร์ตพีซก่อนเข้าห้องแล้วซึ่งเราใช้สเปซเนี้ยค่ะก็ใช้เป็นโทนสีดำคลับก่อนที่จะเข้าไปสู่พื้นที่พักผ่อนภายในจริงๆจะเห็นว่าแต่ละจุดเนี่ยมันมีการดีไซน์เหมือนเป็นเฟรมไว้นะแล้วก็มุมมองที่เราเห็นเนี่ยมันก็จะเหมือนถูกจัดวางเรื่องของคอมโพสต่างๆมาไว้อย่างดีเลยนะครับแล้วก็พี่ก็ชอบส่วนของพื้นที่ว่าง2จุดนี้นะที่มันเจาะขึ้นมาทำให้มองลงไปเห็นแล้วก็ปฏิสัมพันธ์กับคนด้านล่างใช่ถ้าเราไม่มีตัวเรียกว่าดับเบิลสเปซนี้ค่ะบ้านมันก็จะดูอึดอัดมันก็จะกลายเป็นตัวชานชั้น2นิ่งๆแล้วก็วอลลุ่มฝ้าก็จะแบนแต่พอเรามีตัววอยนี้มันก็ทำให้ดูมีโฟลว์โอเคเดี๋ยวให้โบพาเข้าไปด้านในนี่นะครับดูว่าจะมีความว้าวอีกหรือเปล่านะอันนี้ก็จะเป็นห้องนอนของห้องลูกสาวทางคุณป๋อนะคะอันนี้ก็จะออกแบบมาในสไตล์ที่เป็นเจแปนิสนิดค่ะเป็นญี่ปุ่นเขาก็ได้รับบีฟมาจากทางลูกของทางพี่ป๋อนะคะที่ชอบในเรื่องของญี่ปุ่นอยากได้นอนแบบนอนพื้นบนต่างแล้วก็ปูเสื่อแต่ตามนี้เราก็เลยใช้ในเรื่องของ color scheme ที่เป็นสีแบบ natural tone นะคะเป็นสีไม้มาตัดผสานกับตัวงาน wallpaper ที่เลือกสีให้ relate กับงานตัวพื้นค่ะครับจริงๆเข้ามาภายในห้องนี่ก็ต้องบอกว่ามันเป็นอีกครั้งนึงแล้วที่เรารู้สึกว่ามันว้าวนะจากสเปซที่แบบมันแค่แบบมีสะพานขึ้นมาอย่างเงี้ยประตูสีดำนะพอเปิดปุ๊บออกมาโอ้โหมันเปิดโล่งมากเลยอะแล้วภาพตรงนี้ที่เห็นเนี่ยเดี๋ยวเราลองออกไปดูแน่นอนว่ามันจะต้องเห็นเชื่อมไปถึงส่วนของสนามกอล์ฟแล้วก็เป็นการเปิดมุมมองที่ดีมากๆเลยนะครับโอ้โหระเบียงของห้องนอนนี้เป็นระเบียงที่มันใหญ่กว้างแล้วก็เปิดโล่งมากๆเลยนะตัวนี้ไม่มีแนวการตกอะไรด้วยนะครับแล้วจะเห็นว่ามันมีทางเดินเชื่อมต่อไปยังส่วนอื่นได้ด้วยเนาะค่ะอันนี้ก็เป็นพื้นที่ของเทอร์เลทเราก็พยายามแบบถ้าห้องเรามีราวกระจกมันก็จะดูแปลกแล้วเราอยากให้สเปซภายในห้องอะค่ะเทควิวสนามกอล์ฟได้มากที่สุดเราก็เลยพยายามใช้บาร์เดอรี่ไลน์ที่เป็นงานโรยกวดหินเนี่ยนะคะเป็นเรื่องของเซฟตี้พอเราแบบเหยียบไปแล้วเราก็จะรู้สึกไม่ปลอดภัยแล้วก็ต้องเดินถอยแต่เข้ามาแล้วก็เป็นจุดหนึ่งที่เราแบบได้เห็นในส่วนของตัวเสาโครงสร้างอาคารที่ถือว่าเป็นงานสถาปัตยกรรมที่เราออกแบบให้เป็นกึ่งงานสเกลเจอร์ด้วยครับก็ต้องบอกนิดนึงว่าเจ้าของที่อยู่อาศัยก็คือเป็นลูกของเจ้าของบ้านเนี่ยก็คือโตแล้วดังนั้นเรื่องความเซฟตี้ความปลอดภัยนี่ก็ไม่ต้องห่วงนะครับแล้วก็ตรงนี้มองไปเห็นพื้นที่ด้านล่างที่เมื่อกี้เรานั่งคุยกันนะก็สามารถจะมีปฏิสัมพันธ์กับคนด้านล่างได้เหมือนกันนะครับค่ะตรงนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นจุดหนึ่งที่ก็ไม่น่าจะต้องกังวลเรื่องของความร้อนนะเพราะว่ามันมีส่วนที่มันยื่นบังให้อยู่ค่ะอาคารทั้งหมดของเราอะค่ะจะเป็นงานกระจกค่อนข้างมากแต่โชคดีที่เรามีสแลบที่เป็น protectionยื่นไปเกือบ10 กว่าเมตรนะคะมันก็เป็นข้อดีในการให้ร่มเงาทำให้ห้องทั้ง2ห้องนอนเนี่ยไม่ร้อนเลยทั้งวันแล้วก็พออยู่ตรงนี้เนี่ยเราจะเห็น
ความน่าสนใจในเรื่องฟอร์มอาคารเนี่ยที่ว่ามันจะมีเป็นแกนจากด้านหน้าบ้านเนี่ยพุ่งตรงมาทางหลังบ้านนะครับเหมือนเป็นแกน x แล้วก็ตรงนี้เป็นอีกแกนหนึ่งเป็นแกน y นะมันก็ทำให้ตัวบ้านเนี่ยมันมีเส้นสายที่น่าสนใจมากขึ้นแล้วก็เชื่อมต่อมาตรงนี้นี่คือตรงที่โบเล่าให้ฟังเมื่อกี้นะใช่ค่ะว่ามันมีต้นไม้จากสระว่ายน้ำพุ่งขึ้นมาแล้วก็อยากให้มีแบบสีเขียวระยะใกล้ตาอยู่ใกล้กับห้องนอนมากขึ้นก็เอาฟอร์มของงานต้นไม้เนี่ยค่ะเว้นที่ว่างให้เขาแล้วก็เป็นตัวกั้นในเชิงของสเปซระเบียงระหว่างห้องนอนที่1กับห้องนอนที่2ด้วยก็ได้ในเรื่องของความ privacy ค่ะซึ่งห้องนอนที่อยู่ข้างๆกันก็คือเป็นห้องนอนของลูกชายใช่อันนี้ก็เป็นน้องสาวครับแล้วก็ตัวระเบียงเนี่ยมันก็จะกินพื้นที่ทั้งด้านข้างบ้านกับด้านหลังบ้านเลยเนาะใช่ค่ะก็สามารถเดินออกไปมองวิวอะไรได้เช่นเดียวกันเลยนะครับค่ะโอเคครับเดี๋ยวจากตรงนี้ให้โบพาขึ้นไปดูชั้น3กันต่อนะค่ะไปเลยค่ะขึ้นมาที่ชั้น3กันต่อนะครับก็มีงาน sculpture อีกแล้วอันนี้พี่ป๋อเขาก็ให้ศิลปินที่เขารู้จักช่วยทำครีเอทงานตัว sculpture นี้ขึ้นมามันก็จะมีเรื่องราวตั้งแต่ชั้น1ชั้น2ชั้น3ขึ้นมาเป็นลำดับค่ะครับตอนนี้เราเข้ามาอีกในส่วนพื้นที่หลักเลยนี่คือ master bedroom นะครับโอ้นี่คือต้นมะขามเทศใช่ค่ะแล้วก็จะมีตัวเรนโบว์ยูคาลิปตัสที่พี่ป๋อเขาชอบลำต้นก็จะเป็นสีสันสดใสค่ะมันก็เข้ากับตัวคาแรคเตอร์ของพี่ป๋อเองโดยที่ชอบงานสีสันครับโอ้โหพี่ชอบมุมนี้มากมีความว้าวแล้วก็จะบอกว่าโอ้ my god นะแต่เป็นโอ้ my god แบบเบาๆแต่มันดูสงบนิ่งดีซึ่งอันนี้ตั้งแต่ทางเข้าห้องมาสเตอร์เบดรูมนี่ให้ทุกคนดูก่อนว่าเป็นโถงทางเดินมายาวๆแบบนี้เลยนะแต่ว่าด้านข้างเนี่ยเป็นช่องเปิดแล้วก็มันค่อยๆเห็นตัวบ้านมันเรื่อยๆนะแล้วก็อันนี้ส่วนตัวพี่เองพี่รู้สึกว่าต้นนี้มันเป็นต้นไม้เดิมในพื้นที่อยู่แล้วแล้วก็ดูเป็นต้นใหญ่ที่มันแบบมันมีพลังอะไรบางอย่างนะค่ะตรงนี้มันมีสะพานที่เชื่อมต่อไปด้วยนะโบนะค่ะตรงนั้นเป็นตัว H นี่คือเฮลิคอปเตอร์หรือว่าอะไรจริงก็พีแพร์ว่าอยากจะเป็นเฮลิคอปเตอร์ค่ะแต่ใน proportion และสัดส่วนเนี่ยได้แค่เป็นที่จอดโดรนก็สร้างเป็นกิมมิคของบ้านนะคะแล้วพี่ป๋อเขาเกิดปีม้าก็อยากให้เป็นตัว H บนหลังคาบ้านhorse ใช่ไหมคะค่ะแล้วก็จากมุมนี้คือเราเห็นแบบตั้งแต่ทางเข้าบ้านไล่มาตั้งแต่ living นะแล้วก็รวมถึงด้านล่างตรงบ่อปลาคราฟด้วยซึ่งเห็นความเคลื่อนไหวของผู้คนหมดเลยนะครับก็ถือเป็นอีกมุมหนึ่งที่แบบพี่ชอบเรื่องของโฟลว์อย่างที่แบบย้ำที่โบเล่าอีกทีนึงว่าบ้านหลังนี้ในแต่ละจุดมันเห็นการเคลื่อนไหวความต่อเนื่องของสเปซที่ดีมากๆจริงค่ะอย่างถ้าเราอยู่ตรงห้อง living เราก็จะมองเห็นในเรื่องของแขกที่กำลังเข้ามาในบ้านเพราะเราอยู่ในส่วนโถงทางเดินที่เป็นสู่เข้าห้องนอนมาสเตอร์ค่ะแล้วก็ยังจะเห็น relationship ที่มองไปเห็นตรงส่วน living ว่ากำลังทำอะไรกันอยู่อะไรเงี้ยมันก็จะเห็นบริบทความเคลื่อนไหวทั้งหมดภายในบ้านนะคะทำให้บ้านที่มันมีสเกลค่อนข้างใหญ่เกือบ800ตารางเมตรในพื้นที่ภายในอะค่ะดูกระชับมากยิ่งขึ้นด้วยการที่มองเห็นทางสายตาจริงอันนี้ถือว่าเป็นจุดที่สำคัญมากๆนะแล้วก็เป็นเรื่องที่งานออกแบบมันช่วยได้ใช่เพราะบางทีบ้านใหญ่แล้วเราแบบหากันไม่เจออย่างเงี้ยอันนี้จะรู้สึกเลยว่าความสัมพันธ์ของคนในบ้านมันจะน้อยลงนะใช่ค่ะจริงๆอันนี้ด้วยความที่เดินเข้าสู่ห้องมาสเตอร์เบดรูมอะค่ะเป็นลองคอริดอร์ก็อยากให้ห้องที่มันเข้ามาสู่พื้นที่ที่เป็นส่วนเรียกว่าพักอาศัยที่เกือบจะเข้านอนแล้วเราก็อยากให้มันดูนิ่งเรียบเฉดสีที่ใช้มันก็จะดูเซนแล้วก็พื้นไม้ที่เราใช้ภายในบ้านนะคะก็จะเป็นพื้นไม้แบมบูซึ่งอันเนี้ยจะไม่เคยเห็นที่บ้านหลังไหนมันจะแบบเป็นการใช้พื้นไม้ไผ่ซึ่งพี่ป๋อเองเขาก็ชอบในเรื่องของลวดลายและเฉดสีอะค่ะเราก็พยายามในเรื่องของงานผนังตกแต่งที่ให้มันรีเลทกับงานพื้นครับแล้วก็จากตรงนี้นะครับที่พี่นั่งอยู่พี่มองไปพี่ก็จะเห็นมันมีประตูบานเลื่อนอยู่ใช่แล้วก็มีห้อง2ห้องตรงนี้อันนี้เป็นฟังก์ชันห้องอะไรครับค่ะจากลองคอริดอร์กว้างๆค่ะแล้วก็จะมีพื้นที่ในส่วนของมาสเตอร์บาร์รูมนะคะทางด้านขวามือซ้ายมือจะเป็นห้อง Her Walk-in Closet ทางขวามือก็เป็น His Walk-in Closet ค่ะก็ใหญ่มากแยกกัน2ฝั่งเลยใช่ก็เดินซ้ายและขวาเพื่อก่อนเข้าสู่พื้นที่ห้องน้ำนะคะถ้าอยากรู้ว่าใหญ่ขนาดไหนก็เมื่อกี้ครับตามทางที่เราเดินยาวๆมาคือเป็นแค่1ห้องของ Her ของ His นะครับ
แล้วก็ที่ยาวๆไปเมื่อกี้ก็เป็นอีก1 ห้องของเธอใช่ค่ะแล้วก็ตรงนี้ตอนแรกคิดว่าเป็นเบดรูมจริงๆเป็นบาร์รูมห้องน้ำใช่อันนี้เราก็พยายามแบบบีบสเปซที่เป็นสเปซแบบกระชับแล้วไปเจอวาวสเปซที่เป็นงานแลนด์สเคปของบริบทของโครงการที่มีงานต้นไม้เดิมอยู่นะคะห้องก็จะดูแบบว่าเข้ามาแล้วก็สว่างโอ้โหนี่ก็ว้าวอีกแล้วนะฮะแล้วก็เชื่อว่าหลายคนที่ถ้าชอบห้องน้ำแบบนี้ก็น่าจะถึงขั้นโอ้ my god เลยแต่นี่ก็คือมีม่านปิดนะมีม่านปิดค่ะถ้าสมมติว่าเวลาเราอาบน้ำจริงๆเราก็จะมีตัวซันสกรีนเชดดึงลงมาแต่ถ้าเวลาปกติก็จะเปิดไว้แบบนี้ข้อดีของห้องน้ำที่มีกระจกขนาดใหญ่เราก็ได้เรื่องของความไฮจีนก็คือมันจะมีแสงแดดเข้ามาตลอดเวลาพื้นที่ชาวเวอร์มันก็จากเดิมทีที่มันเปียกมันก็จะแห้งโดยเร็วอะค่ะมันก็เป็นองค์ประกอบหนึ่งที่ทำให้ห้องน้ำเนี่ยที่อยู่ในบ้านมันดูไม่อับเพราะเรามีแสงธรรมชาติเข้าช่วยแล้วก็แยก2 ฝั่งเหมือนกันเป็น his and her เหมือนกันนะแล้วก็มีห้องที่มีสุขภัณฑ์อยู่โอเคครับจากตรงนี้เดี๋ยวให้โบพาไปดูส่วนพักผ่อนนะที่มีเตียงนอนอยู่ว่าจะมีความว้าวหรือว่าโอ้ my god ขนาดไหนครับได้ค่ะยินดีเลยค่ะจากห้องน้ำแล้วก็ walk-in closet นะครับเราก็เดินตามโถงมาเรื่อยๆนะก็จะมาเจอประตูที่พาเข้ามาสู่ส่วนพักผ่อนตรงนี้เลยค่ะโอ้โหก็เป็นอีก1 ห้องที่ก็กว้างขวางแล้วก็ยังคงเห็นวิวฝั่งด้านหน้าบ้านแล้วก็ด้านหลังบ้านนะครับซึ่งนี่คือวิวไฮไลท์เลยแหละใช่ค่ะตรงนี้ให้โบเล่าให้ฟังหน่อยว่าตอนที่มาดูมันก็คือเป็นโจทย์ที่รับรู้ร่วมกันทั้งสถาปนิกแล้วก็อินทีเรียเลยเนี่ยว่าแบบมันเป็นวิวที่แบบมองเห็นสนามกอล์ฟแล้วก็เป็นวิวที่พิเศษมากๆเลยเรามีการดีไซน์เรื่องของงานออกแบบภายในที่มันเชื่อมโยงไปกับการมองเห็นข้างนอกยังไงบ้างเนี่ยค่ะก็เนื่องจากplanning ที่ทางสถาปนิกเขาได้ออกแบบไว้ให้ตัวห้องนอนชั้น3นะคะลอยอยู่ด้วยสับโครงสร้างที่เป็น sculpture form ด้านล่างค่ะบริเวณพื้นที่ห้องเนี้ยก็ทางด้านหัวนอนก็หันด้านทิศตะวันออกก็ปกติเลยแล้วก็เลยสร้าง create ในงานผนังขึ้นมาค่ะรับกับทางหัวนอนแล้วทางด้านซ้ายและขวาก็เป็นจุด take view ทั้งในส่วนของหน้าบ้านที่เราอยู่บนห้องนอนเวลาเพื่อนมาบ้านเราก็ยังเห็นอยู่นะว่าแบบมีใครมาค่ะแม้กระทั่งทางด้านสนามกอล์ฟเราก็ยังเห็นบริบทในเรื่องของไลฟ์สไตล์ที่แบบมีคนมาตีกอล์ฟซึ่งมันก็เป็นความชื่นชอบของทางเจ้าของบ้านนะคะที่เขามีความสุขที่แบบนอนไปแล้วก็เห็นพื้นที่ที่มันเป็นกรีนแอเรียอยู่ห้อมล้อมอย่างตัวผนังเนี่ยเห็นมันมีเป็นคล้ายๆเหมือนไม่แน่ใจว่ามันเป็นลักษณะของใบไม้หรือเปล่าคือมันเป็นสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเนาะใช่แล้วก็เป็นลวดลายอันนี้คือตอนที่เราเลือกเรามีแบบคิดถึงการออกแบบยังไงบ้างไหมหรือว่าเป็นทางเจ้าของเขาเลือกมาจริงๆเราก็เป็นคนซักเจตไปเองเพราะว่าในพื้นที่ชั้น3ถ้าเราเห็นวิวมันจะเป็นวิวของต้นไม้แล้วก็เหมือนต้นไม้เวลาปลิวเราก็อยากได้ออร์นาเมนต์สิ่งนี้ค่ะเข้ามาในพื้นที่งานตกแต่งก็เป็นแพดดิ้งงานหนักนะคะแล้วก็มีการปักในเรื่องของลายที่เป็นฟอร์มที่เป็นดูกราฟิกนิดนึงแต่เป็นรีเลทกับงานใบไม้ดอกไม้ให้เป็นเรื่องราวแบบเหมือนร่วงโรยมาบนเตียงนอนใช่แล้วก็ใช้ในเรื่องของแสงอินเดเรกไลท์อะค่ะส่องขึ้นไปครับแต่ก็ดูเป็นห้องนอนที่คือยังไงก็ตามเรื่องของวิวมันชัดเจนมากๆแล้วก็ถ้าเราลองคิดถึงการวางแปลนก็คือห้องนอนห้องน้ำคือมันก็จะวางเพื่อที่จะให้ได้วิวทางสนามกอล์ฟนี่หมดเลยนะถูกต้องค่ะเหมือนกันเรียงกันตามหน้ากระดานไปเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญอย่างนึงก็คือมันมีพื้นที่ระเบียงโดยรอบเลยอ่ะอันนี้ที่เรามีในเรื่องส่วนของระเบียงโดยรอบอะค่ะเนื่องจากบ้านเราทั้งหมดอะค่ะต้องการเทควิวรอบด้านงานกระจกค่อนข้างที่จะมีปริมาณเยอะแล้วก็มีพื้นที่ในส่วนของระเบียงมันก็จะได้เป็นในส่วนของงานออกไปคลีนนิ่งงานกระจกได้โดยง่ายถ้าเราแบบว่าไม่มีระเบียงมันก็ดูแลแมนเทนแนนซ์ระยะยาวค่อนข้างยากนะคะมันก็เป็นในจุดในเชื่อมต่อระหว่างความสวยงามและการแมนเทนแนนซ์ของทางเจ้าของบ้านที่แบบไม่ต้องเหนื่อยมาก
จากห้องนอนตอนนี้เราเดินออกมาตรงบริเวณที่จอดโดรนหรือที่จอดเฮลิคอปเตอร์นะค่ะก็พอมองย้อนกลับไปมันก็เป็นอีกมุมมองหนึ่งที่พี่ว่าก็สวยเลยแล้วก็เราได้เห็นไอ้ตัวเนี้ยเป็นแมสกล่องที่เป็นแบบแนวนอนของชั้น3ตรงนี้ใช่ค่ะทีนี้อยากจะถามโบทิ้งท้ายว่าการได้มาออกแบบบ้านหลังนี้โบคิดว่าอะไรเป็นใจความสำคัญสำหรับเราที่ทำเรื่องของการออกแบบตกแต่งภายในครับใจความสำคัญในการออกแบบบ้านที่สเกลใหญ่จริงๆมันไม่ใช่เป็นปัญหาเลยนะคะสำหรับอินทีเรียแต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้ทางเจ้าของบ้านช่วยเราได้เนี่ยก็คือการบีฟที่ค่อนข้างตรงคอนเซปต์ความที่เรารู้จักพี่ป๋อค่อนข้างมีระยะเวลาระดับหนึ่งแล้วทางคุณเด้งเองเธอก็รู้จักพี่ป๋อเป็นทุนเดิมอยู่แล้วการที่เราเข้าใจคาแรคเตอร์ของตัวเจ้าของบ้านเราก็ได้ออกแบบพื้นที่ที่ให้สอดคล้องกับไลฟ์สไตล์ความชอบของเขาเราไม่ได้เอาตัวเราที่เป็นอินทีเรียดีไซเนอร์ไปใส่ในตัวลูกค้าแต่เราพยายามครีเอทสร้างสรรค์สเปซอะค่ะตามสิ่งที่เขาเป็นตรงนี้สำคัญมากๆนะมันก็จะทำให้บ้านหลังนั้นเนี่ยมันออกมาเป็นบ้านที่มันเหมาะสำหรับเจ้าของบ้านจริงๆเลยแล้วก็จริงๆยิ่งบ้านหลังนี้มันมีความพิเศษตรงที่เจ้าของบ้านเองก็เข้ามามีส่วนร่วมด้วยนะอย่างที่โบเล่าให้ฟังมาตลอดว่าบางครั้งก็ช่วยเลือกเฟอร์นิเจอร์ให้นะแล้วก็มีไอเดียเพิ่มเติมให้อีกนะใช่ค่ะแล้วก็อีกคำถามหนึ่งคือพี่จะเห็นว่าทางอินทีเรียเองเนี่ยก็มีการทำงานร่วมกันกับสถาปนิกได้ดีมากๆเลยเห็นว่ามันมีงานออกแบบที่เชื่อมโยงต่อเนื่องถึงกันนะครับจริงๆแล้วตรงนี้โบคิดว่ามันมีความสำคัญมากแค่ไหนจริงๆการออกแบบอะค่ะวันที่อินทีเรียเข้ามาเนี่ยเราก็ต้องเข้ามาพร้อมตั้งแต่ทางอาร์คิเทคออกแบบตั้งแต่เป็น layout planning ถ้าเราได้ทำงานหรือการ brainstorming ระหว่างทางเจ้าของตัวทีมงานสถาปัตย์หรือทางอินทีเรียเองก็ดีอะค่ะถ้าเราได้ร่วมกันคิดมันก็สามารถ create space ที่ทุกฝ่ายเห็นพ้องต้องการแล้วก็ทางเจ้าของบ้านก็เห็นชอบด้วยมันก็ทำให้จังหวะการวางสเปซห้องแต่ละจังหวะของห้องอะค่ะมันก็มีเรื่องราวที่ตัวสถาปัตยกรรมเองตัวงานอินทีเรียเองต่อเนื่องเป็นเรื่องราวเดียวกันค่ะครับในมุมมองของโบเองที่เป็นอินทีเรียดีไซเนอร์นะครับคิดว่าเราให้ความสำคัญกับอะไรมากที่สุดในการออกแบบเช่นเรื่องของฟังก์ชันต้องมาก่อนเลยหรือว่าเรื่องของสเปซเรื่องของการรับรู้ทางอารมณ์นะหรือว่าเรื่องของวัสดุเรามีมุมมองกับเรื่องความสำคัญในการออกแบบยังไงบ้างครับสิ่งหนึ่งที่เป็นใจความสำคัญของโครงการในการออกแบบบ้านนะคะที่เป็นอยู่ในระยะแบบ30 ปี50 ปีอ่ะมันต้องมีการ low maintenance คือใช้วัสดุที่ดูแลรักษาง่ายวัสดุที่เป็นไฮรักกี้ที่เป็นวัสดุพวกงานหินงานไม้ที่เป็นส่วนโชว์เราก็จะให้อยู่เฉพาะงานผนังอย่างงานพื้นเราก็จะเน้นให้ดูแลคงทนรักษาง่ายก็อย่างบ้านหลังนี้ที่เป็นเพชรเฟลลี่หน่อยแล้วก็จะใช้พื้นที่เป็นงานกระเบื้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ทำให้เจ้าของบ้านเวลาอยู่ในระยะยาวเขาก็เหมือนไม่ต้องดูแล maintenance เยอะมันก็ไม่เหมือนเขาลงทุนสร้างบ้านแล้วเขาก็ไม่จำเป็นที่ต้องลงทุนในการแบบดูแล maintenance บ้านในระยะยาวค่ะครับจุดนี้ถือเป็นจุดสำคัญมากแล้วเราก็ได้เห็นในดีเทลนะสุดท้ายเจ้าของบ้านเขาก็จะคิดถึงสถาปนิกแล้วอินทีเรียนะเพียงแต่จะคิดในมุมมองไหนนะถ้าสมมติว่าเขาอยู่ไปยาวๆแล้วต้องมาเมนเทนแนนซ์ก็จะคิดว่าโอ้โหมีเรื่องให้ฉันต้องจัดการตลอดปวดหัวเยอะแยะเลยอันนี้ถ้าสมมติเขาอยู่บ้านแล้วเขาไม่นึกถึงเราเนี่ยบอกว่าดีที่สุดแต่พี่ว่าเขาจะคิดในมุมที่ดีนะแบบเนี่ยมีการคิดเผื่อให้เขาแล้วใช่ค่ะเชิญครับเราเข้ามาชมสตั๊กบาร์ของกันโอ้โหทางเข้าเก๋มากเลยครับพี่ป๋อดูเหมือนเป็นชั้นวางจริงสายลับเจมส์บอนด์ผมเป็นแฟนหนังเจมส์บอนด์ผมมีนิดหน่อยโอ้โหนี่เป็นพื้นที่สเปซส่วนตัวเจ๋งมากๆเลยครับพี่ป๋อเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าพื้นที่ตรงนี้มันเกิดขึ้นมาได้ยังไงมาจากไอเดียตั้งต้นเป็นยังไงครับตอนที่ทำบ้านเนี่ยเราก็มีความฝันของเรานะเพราะเราก็คิดว่าบ้านหลังนี้ผมก็คงจะมีเพื่อนมาเที่ยวมาเยี่ยมกันเยอะบ่อยๆครับเราก็อยากกินข้าวเสร็จแล้วนั่งคุยกันแล้วก็มามีที่เรามาแกดริ่งกันมีเพื่อนที่เป็นนักดนตรีอะไรเยอะผมไม่ใช่คนเล่นกีตาร์เก่งแต่ผมสะสมกีตาร์เยอะมากเลยครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะมานั่งเล่นดนตรีกันสบายๆไม่ถึงกับเป็นห้องซ้อมดนตรีแต่ว่าแคชชวลมากแล้วก็นั่งคุยกันกินดื่มกันนิดหน่อยไปเรื่อยๆปรากฏว่ามันก็ไปสมชื่อนะสตั๊กบาร์คือนั่งแล้วไม่ไปไหนแล้วไม่ไปไหนเลยอยู่เนี่ยกันจนดึกเลย
ครับนะก็ดีใจที่เพื่อนๆมาแล้วก็ชอบห้องนี้มันก็คอนเซปต์ดีไซน์ของอินเทอร์เนียต่างๆก็เป็นเรื่องของการเจอร์นี่ของชีวิตผมเราจะเห็นถึงคล้ายๆมิวเซียมนิดๆอ่ะครับคือผมโตขึ้นมาจากบ้านที่บ้านสืบสุขที่เยาวราชเป็นบ้านของคุณปู่ผมบ้านนั้นตอนนี้น่าจะร่วม100 ปีแล้วก็เล็กๆเนี่ยเกิดมาเห็นก็เขาเป็นนักสะสมนะแล้วผมก็คิดว่าเราได้รับอิทธิพลจากเขาค่อนข้างเยอะนะความฝังใจประทับใจต่างๆเนี่ยก็เลยมันก็ปลูกฝังในใจเรามาความผูกพันเมื่อคุณปู่เสียไปผมก็ได้รับมรดกตกทอดของสะสมบางส่วนที่แค่บางส่วนคือก็มีญาติเยอะก็แบ่งกันไปเราก็ได้บางส่วนที่เราเก็บมาแล้วก็ชอบแล้วก็คิดว่ามันก็มาเข้ากับบรรยากาศในการที่เราจะมาพรีเซนต์แบบนี้นะไว้มันได้ประโยชน์กว่าไปเก็บไว้ในตู้เซฟหรือเก็บไว้ในห้องเก็บของครับแล้วก็เห็นว่าจริงๆก็มีงานที่เป็นแบบสคัลปเจอร์งานของอาร์ติสต์หลากหลายเลยจริงๆก็เป็นเหมือนส่วนหนึ่งที่ป๋อสนับสนุนศิลปินด้วยใช่ไหมครับผมอยากจะสนับสนุน local artist ที่เขามีฝีมือโดยเฉพาะพวกรุ่นใหม่ๆครับนะฮะอย่างเช่นที่เห็นlisten to your heart ผมให้คอนเซ็ปต์เข้าไปว่าเนี่ยผมอยากให้เขา represent หัวใจของผมว่าในใจผมเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะแต่ก็จะเห็น sculpture ของผลงานของคุณประกิตเนี่ยอยู่หลายชิ้นในบ้านเนี่ยนะเป็นชุดหน้ากากชนเผ่าที่เขาทำขึ้นมาก็เป็นศิลปินรุ่นใหม่ผมเชื่อว่าเขาประสบความสำเร็จระดับหนึ่งแล้วครับทีนี้คำถามที่ผมคิดว่าสำคัญมากๆแล้วก็อยากจะถามพี่ป๋อคือเป็นมุมมองของการที่พี่ป๋อจะมีบ้านหลังหนึ่งเพราะว่าเคยเห็นบ้านที่เขาใหญ่ก็มีความพิเศษมากๆเลยนะครับการจะมีบ้านหนึ่งหลังเนี่ยมันจะเกิดขึ้นจากโจทย์ที่แตกต่างกันครับอย่างพี่ป๋อบ้านหลังเนี้ยมันเกิดขึ้นเพราะอะไรแล้วก็หลังจากที่พอมันเสร็จแล้วเนี่ยมันไปตอบความต้องการของพี่ป๋อมากน้อยแค่ไหนครับคือแก๊ปเคยไปเยี่ยมชมบ้านผมที่เขาใหญ่ครับอันนั้นจะออกเป็นแบบคันทรีมากๆเลยเป็นบ้านแบบชนบทจริงๆแต่ว่าก็เป็นแนวที่ผมชอบนะครับแต่พอมาถึงหลังจากนั้นนะผมว่าน่าจะ 6-7 ปีแล้วมั้งคือผมรีไทร์มาสักพักแล้วก็คิดว่าบ้านที่ผมอยู่มันก็เคยเป็นดรีมโฮมเมื่อนานมาแล้ว20-30 ปีแล้วครับแต่ตอนนี้เราก็ความฝันของเรามันก็จะเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยครับผมก็เลยคิดว่าถึงเวลาน่าจะมีบ้านที่เป็น fulfill dream ของตัวเองนะอีกสิ่งหนึ่งที่อาจจะเป็นโชคดีก็คือได้เจอสถาปนิกแล้วก็อินทีเรียดีไซน์เป็นทีมเป็นรุ่นน้องที่สถาปัตย์ลาดกระบังเข้ามาช่วยกันทำเติมเต็มฝันให้ผมคือพวกนี้เขารู้จักตัวตนผมในระดับหนึ่งผมอยากได้บ้านเลยผมบอกเขาบอกบ้านผมต้องการบอกโมเดิร์นมากแล้วผมก็ต้องการรูปฟอร์มที่เกลี้ยงเก่าเสาที่เป็นฟอร์มสคัลปเจอร์เนี่ยผมว่าเอาเสาแบบนี้นะก็เลยออกมาเป็นอย่างนี้ก็สนุกดีแล้วก็ได้อย่างที่อยากได้สำหรับตัว exterior ของ architect นะก็interior เนี่ยก็ได้ทาง August Design มาช่วยเขาเป็นรุ่นน้องที่เขารู้จักผมมานานก็เขาก็รู้ว่าคาแรคเตอร์ผมเป็นยังไงคือถึงแม้เราจะอยู่บ้านใหญ่บ้านสไตล์โมเดิร์นแต่ว่า interior ไม่จำเป็นต้องเป็นโมเดิร์นผมอยากได้บ้านที่ warm represent character ของผมได้ทีมงานที่ดีที่มาช่วยนะมีโปรเจกต์แมเนเจอร์เป็นคนโคดิเนตระหว่างดีไซเนอร์กับตัวผมก็เบาไปเยอะทำบ้านหลังนี้เขาใหญ่สร้าง5 ปีหลังนี้สร้าง2 ปีคือเร็วว่าจริงๆจากที่ได้คุยกับทั้งสถาปนิกทั้งอินทีเรียก็คือแบบโอ้โหสร้างมาภายในเวลาที่แบบช่วงโควิดพอดีนะครับแต่ว่าก็เป็นบ้านที่ช่วงโควิดก็โชคดีเสร็จตอนโควิดใกล้จะจบหวังว่ามันจะจบแต่ก็เพิ่งเริ่มย้ายเข้ามาอยู่นี่แค่ไม่ถึง2 เดือนก็ so far so goodแฮปปี้กับสิ่งที่ได้ออกมาครับถ้าพี่ป๋อมีอะไรอยากจะทิ้งท้ายไว้ให้กับคนที่สมมติกำลังจะมีบ้าน1 หลังคิดว่าอะไรเป็นสิ่งที่สำคัญที่เขาควรจะต้องมีแล้วก็บอกกับสถาปนิกได้ก็คือเขาต้องมีภาพฝันของตัวเองครับถ้าเขามีภาพของเขาอยู่ในหัวแล้วเขาสามารถถ่ายทอดให้สถาปนิกได้เขาก็น่าจะได้บ้านตามที่เขาฝันเอาไว้ครับผมก็เป็นความชัดเจนตอนที่บรีฟไปนะครับใช่ครับโอเคครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่ป๋อมากเลยครับว่าถ้ามีโอกาสอาจจะได้ติดตามถ้าเกิดเผื่อมีบ้านหลังอื่นในต่างจังหวัดอีกนะครับพี่ป๋อครับผมไม่แน่นะสนุกนะทำบ้านหลังนี้สนุกมากเลย2 ปีที่แบบรวดเร็วผ่านไปเวลาผ่านไปเหมือนโกหกแต่ว่ามันเป็นเรื่องจริงครับได้สิ่งที่เราฝันเอาไว้ครับผม